กลับมาพบกันอีกครั้งครับวันนี้เป็นกระจาดพลาสติกครับที่ไม่ได้ใช้แล้วจะมาทำเป็นชั้นวางเพื่อประหยัดพื้นที่นะครับทำ2 ชั้นครับทำแบบแขวนนะครับต้องห้อยลงมาโอเคครับติดตามชมกันครับจาก